สวัสดีครับพบกับผมซึงตีฟอสนะครับวันนี้เราอยู่กับงานศัลยกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมเองนะครับนี่คืองานศัลยกรรมที่เราจะแต่ง Supra A90 นะครับเปลี่ยนเป็น Wide Body ที่แบบตรงตามแคตตาล็อกรถโชว์ที่โตเกียวออโต้ซาลอนเมื่อต้นปีคือปี 2025 นะครับคลิปนี้เพื่อนๆอยู่กับผมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดของ G-Force นะครับนั่นน่าจะประมาณผมยังไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าหมดเนี่ยต้องมีเป็นชั่วโมงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับวันนี้เราจะมาติดตั้ง Wide Body Supra ของ Adro นะครับทั้งเซตรวมถึงล้อจาก MV Force นะครับอันนี้คือตรงตามแคตตาล็อกแบบทุกเม็ดจริงๆยกเว้นสีรถนะครับคันนี้สุดท้ายสีขาวเหมือนเดิมนะครับต้องขอบคุณพี่ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับต้องขอบคุณพี่เขามากๆนะครับที่ไว้วางใจเรานะครับอันนี้รถคันลา5 ล้านเขากล้ามาให้เราตัดผมก็จะตัดให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แต่ผมยังคิดไม่ออกจริงๆนะครับว่าเราจะทำยังไงให้งานเนี่ยมันออกมาแบบได้แบบไร้ทิฏฐิคือแม่งต้องไร้ทิฏฐิงานนี้แม่งต้องเพอร์เฟกต์มากนี่คือโปรเจกต์ที่ผมโคตรตั้งหน้าตั้งตารอที่จะทำนะครับเล่าให้คร่าวๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับทั้งชุดก็จะเป็น Wide Body ทั้งคันนะครับจะมีกันชนหน้านะครับกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกับ MK 5.1 นะครับฝากระโปรงก็เป็นตัวเดียวกับ MK 5.1 แต่ที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆก็จะเป็นแก้มข้างโป่งข้างขนาดนะครับไซส์สเกิร์ตโป่งหลังดิฟฟิวเซอร์ไม่มีส่วนไหนที่ใช้ด้วยกันกับตัวไม่ไวบอดี้ได้เลยนะครับทั้งหมดมันคือเป็นเซตสำหรับไวบอดี้หมดเลยเรียกว่าเปลี่ยนทุกชิ้นแล้วเหลือแค่ประตูกับหลังคานะครับที่เป็นของเดิมที่เหลือคือเราเปลี่ยนใหม่หมดเดี๋ยวเราไปเริ่มจากการถอดของเดิมนะครับเหลือแต่โครงมาแล้วเราจะค่อยๆฟิตติ้งกลับเข้ากันทีละชิ้นนะครับที่สำคัญหัวใจของ Wide Body ในความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมว่า Wide Body แต่ละยี่ห้อในความชอบก็จะแล้วแต่เพื่อนๆว่าชอบแบบไหนแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ยากที่สุดของ Wide Body ไม่ใช่การตัดโป่งสิ่งที่ยากที่สุดคือทำยังไงให้โป่งข้างในแม่งสวยที่สุดแล้วมันดูเรียบร้อยที่สุดนะครับอย่างต่อมานะครับซุ้มล้อผมเห็นรถ Wide Body ไม่มีใครมีซุ้มล้อไม่มีใครทำเลยเราเห็นรถ Wide Body กันเพื่อนๆก้มลงไปดูแบบเฮ้ยแม่งโป่งแบบโพงไปจนถึงโครงรถเห็นแชสซีแต่ไม่รู้อะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนะตอนนี้เนี่ยคือผมยังคิดไม่ออกนะจริงๆในหัวผมยังแบบแบงค์สนิท 0% คือผมยังนึกไม่ออกผมจะทำยังไงแต่ผมจะพยายามนะครับงานที่ผมจะสร้างซุ้มล้อขึ้นมานะเพื่อให้รถมั่งดูเป็นเดิมที่สุดความหมายของผมคือทำยังไงก็ได้ให้ชิ้นส่วนอินทีเรียข้างในพอเวลาเรามองเข้าไปในซุ้มล้อแล้วมันดูแบบออกโรงงานมันต้องดูสวยมันต้องดูยังใช้ซุ้มล้อได้มันยังมีกันน้ำดีดได้เข้าไปโดนห้องเครื่องโดนสายไฟทุกอย่างแม่งต้องใช้ได้เหมือนรถที่ไม่ได้ทำไวบอดี้นี่คือโจทย์ที่ผมตั้งสำหรับตัวผมเองว่าผมจะทำคันนี้ให้ออกมาเป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะทำออกมาด้วยวิธีไหนกันนะครับเดี๋ยวน่าจะเป็นคลิปที่ทำไปเจอปัญหาไปแก้ไปทำไปแก้ไปนะครับจนกว่ามันจะออกมาสวยที่สุดสำหรับรถ Supra Wide Body Adro คันนี้เดี๋ยวติดตามกันได้ครับตามดูกันไปเริ่มจากการรื้อของเดิมออกเนี่ยเราจะมาถอดฝากระโปรงนะครับถอดกันชนถอดลิ้นหน้าถอดสเกิร์ตข้างถอดดอขนาดถอดดิฟฟิวเซอร์หลังนะครับแล้วเราจะห่อแรปทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่เราไปเริ่มงานกันนี้เราแยกข้างไว้นะครับติดเทปไว้เรากลับมาจะได้ประกอบได้คืนข้างเดิมแต่จริงๆถามว่ามันเหมือนกันไหมหน้าตาเดียวกันแต่ว่าเราอยากแยกนะว่ามันคือซ้ายก็คือซ้ายขวาก็คือขวาครับโอเคเอาไปเลยครับยกเข้าไปเลยครับเจาะกันชนเลยว่ะอันนี้เราแยกน็อตนะครับอันนี้ซุ้มหลังด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะแยกทุกจุดที่ผมถอดนะครับเป็นห่อๆแล้วเดี๋ยวก็จะประกอบกับเป็นจุดๆนะครับตอนประกอบกับเพราะฉะนั้นน็อตก็จะไม่มีพลาดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะแยกให้หมดเลยอันนี้นะครับ TRD ของเดิมเดี๋ยวเราห่อไว้พร้อมกับน็อตของเดิมที่เป็นของ TRD ทั้งหมดนะเก็บไปให้มันเป็นชุดเดิมชุดเดียวกันแค่นี้แหละมีปลั๊กครับต้องถอดปลั๊กเซนเซอร์มัน
โอ้โหกาว2 หน้ายี่ห้ออะไรวะเนี่ยอยากได้อ่ะโคตรดีเลยอ่ะข้างบนครับข้างบนออกแล้วเบาออกมาเลยครับเซนเซอร์พี่ว่าพี่ถอดปลั๊กแล้วนะมีปลั๊กป่ะถอดหมดแล้วหลุดมาแล้วอันนี้เดี๋ยวเราไปห่อเก็บกันก่อนนะครับแต่มันเป็นรอยโคตรอ้วนนะครับจับดีๆอย่าจับให้อย่าให้มันขยับเมื่อกี้พี่จับล็อกมันไว้อยู่เอาเท่านี้นะครับจับไว้นะพี่แปรจับไว้นะตัดตรงนี้ทิ้งเพื่อเอานี้สวมเข้าแล้วดิฟฟิวเซอร์มาสวมโอเคนี้ได้เคิร์ฟมันพอดีแล้วก็ตรงนี้ต้องบัดไหมไว้ก่อนนะครับตอนฟิตติ้งถ้าไปชิ้นอื่นที่เราไม่อยากให้มันเป็นรอยมันจะได้ไม่เป็นรอยติดไว้ก่อนแนวที่เราต้องประกบนี่ก็จะประมาณนี้คร่าวๆอันนี้เมื่อกี้ลองสวมแล้วก็เกือบจะพอดีแล้วกับกันชนท้ายตรงนี้ต้องตัดออกหมดเลยอันนี้ก็น่าจะต้องเอาออกอีกพี่ว่าต้องเอาออกหมดเลยเรามาเทสกันนะครับว่าซุ้มที่เราตัดเนี่ยมันพอดีไหมนะครับด้วยการที่เราจะลองให้โชคหลังเราจำลองว่าถ้าโชคหลังมันยุบขึ้นสุดเนี่ยตรงแดมปิ้งสโตรกมันเราเอาสปริงออกเอาหมดเลยนะครับให้มันเหลือแค่ลูกบัมเราจะดูว่าจังหวะยุบขึ้นสุดเนี่ยมันมีบริเวณไหนที่มันจะขูดซุ้มไหมนะครับก่อนที่เราจะไปทำการตัดอีกข้างหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะวัดให้มันเท่ากันโอเคเดี๋ยวเราเทสกันตำแหน่งที่โชคดันขึ้นสุดนะครับจังหวะที่ยุบสุดจนลดรอยมันก็จะเหลือแก๊ปประมาณนี้นะครับซึ่งพ้นแล้วนะครับพอดีสวยๆนะครับเหลือประมาณ 2-3 เซนนะครับเผื่อเราอันนี้ผมตั้งใจว่าจะทำให้มันมีซุ้มล้อนะบริเวณตรงนี้ออกมาข้างในเดี๋ยวจะใช้ซุ้มเดิมแต่เราจะต้องทำการขยายมันยืดมันออกมาอีกนะเพื่อให้บริเวณในโป่งตรงนี้มีซุ้มล้อเหมือนของเดิมออกโรงงานมาแต่ผมคิดอยู่นะครับว่าซุ้มล้อของอะโดโป่งหลังของอะโดเนี่ยด้านหลังตรงนี้จะเป็นช่องลมผมอยากให้ช่องลมเนี้ยมองมาแล้วส่วนหนึ่งของตรงนี้ด้านหลังอ่ะเห็นขอบยางผมว่าน่าจะหล่อแบบโคตรส่องเข้ามาแล้วเห็นยางแต่ว่าบนเนี้ยอาจจะเป็นซุ้มแล้วก็ตรงนี้ผมคิดว่าส่วนตัวนะคิดว่าอาจจะทำเป็นตะแกรงนะครับทำเป็นตะแกรงเพื่อให้มันมองมามันยังกันฝุ่นกันน้ำกันหินได้นิดหน่อยแล้วก็ให้มันแบบดูอะมองเข้ามาแล้วแม่งน่าจะสวยมากนี่คร่าวๆนะล้อนี่ราคาครึ่งล้าน MV Ford สวยมากของจริงนี่สวยมากนี่แม่งคือตามแคตตาล็อก Ado แบบเป๊ะๆนะครับนี่คือข้างแรกข้างขวานะครับเดี๋ยวเราจะฟิตติ้งแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปตัดโป่งด้านซ้ายกันแล้วเดี๋ยวก็จะมาฟิตล้อหน้ากันต่อสวยโคตร
นี่เราก็มาร์กนะครับข้างนั้นเราตัดแล้วนะครับข้างนั้นคือเราเทสก่อนแล้วว่าเราใส่ล้อใส่ทุกอย่างความสูงมันได้มันโอเคแล้วนะครับเราถึงมาทำข้างนี้ให้เพื่อนๆดูกันนี่คือเรากำลังจะตัดอันนี้คือเราวัดแล้วว่าความสูงขึ้นมาระหว่างข้างนี้กับข้างนู้นเนี่ยคือทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับโค้งความกว้างของซุ้มล้อวัดหมดแล้วเท่ากันหมดนะครับก่อนที่เราจะตีเส้นนี้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดนะครับบริเวณซุ้มเนี่ยให้มันออกมาทั้งหมดเลยแต่มันจะมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะมากกว่าการแค่ตัดนะครับคือเราต้องคิดว่าตัดออกมาแล้วเราจะจบงานต่อยังไงนะครับเรื่องของการเชื่อมตัวถังบริเวณโป่งนอกกับโป่งในอันเนี้ยเดี๋ยวจะเป็นพี่ทางอู่สีนะครับเขาจะจัดการให้แต่ผมเนี่ยต้องคิดต่อเรื่องว่าทำยังไงนะครับให้เราจะต่อซุ้มล้อออกมาจากของเดิมได้บริเวณของเดิมเนี่ยมันจะมีน็อตตัวเมียนะครับที่เป็นบริเวณซุ้มล้ออยู่เราจะพยายามไม่ตัดตรงนั้นออกนะเพื่อให้ตัวเมียมันยังอยู่นะครับทำให้วันหนึ่งที่เราหลังจากทำสีทุกอย่างกลับมาเนี่ยพอมาใส่โป่งปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเอาพลาสติกหรือเอาอะไรทุกอย่างนะครับมาเติมได้มาขันน็อตยึดเจาะมันได้นะให้มันแข็งแรงแล้วออกมาเป็นซุ้มล้อที่ถูกขยายยื่นตรงนี้ออกมาให้น้ำเวลาวิ่งมันยังไม่ได้ดีดขึ้นมาแบบเป็นเละอยู่ข้างในให้มันเลอะครับเราจะต้องให้มันมีเหมือน OEM ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับไปเดี๋ยวเราลงมือเป็นงานที่ผมเกลียดที่สุดเลยเพราะว่าแม่งเหม็นเหล็กมากไปต้องตัดแล้วฮะตัดข้างบนเสร็จนะครับมันก็จะมีขอบข้างล่างตัวนี้ของโป่งนะครับที่เราจะต้องมาตัดบริเวณพลาสติกกันชนออกเพื่อให้ดิฟฟิวเซอร์อันใหม่ที่มันขยายใหญ่ออกมาตามตัวโป่งรถนี่ให้มันเข้ากันได้นะเดี๋ยวเราจะต้องเอาเทปมามาร์กก่อนว่าบริเวณนี้นะเป็นบริเวณที่เราจะต้องตัดทิ้งผมจะตัดลึกตัดให้มันเหลือเนื้อเยอะก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามันขาดเหลือยังไงเราค่อยแต่งเพิ่มโอเคอันนี้ก็คือเราเสียเวลาแบบทำไปเพื่ออะไรก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าเพื่อความสบายใจนะครับนี่คือเราใส่โป่งไปใส่ทุกอย่างเข้าไปก็มองไม่เห็นนะครับแต่ว่าเราอยากเก็บทุกอย่างให้มันโค้งแบบเรียบเนียนเหมือนไม่ได้เป็นโดนตัดเหมือนเป็นของเดิมนะครับเดี๋ยวเราเอาโป่งข้างซ้ายนี้มาลองทาบกันดีกว่าว่าพอดีขนาดไหนมาเป๊ะหมดอยากใช้ดอกสเต็ปดอกนี่มีโฟมมีเหมือนพลาสติกเป็นกาวอยู่ชั้นหนึ่งเอาอันนี้ไปติดกาวกันครับ
พี่แพรเอาดันข้างล่างขึ้นแทนดินี่ไงนี่ไงมันมีดันขึ้นมาโดนเขี้ยวมันอ่ะอ้าวนี่เห็นป่ะไม่หักตัวไหนหักดี ตัวไหนหักไม่รู้ไงไม่มีไม่หักเริ่มสูเอาตรงกลางขึ้นเข้าไหมเฮ้ยได้แล้วนี่ฝั่งนั้นได้ยังเซ็นเซอร์ของเดิมที่ PCD กันชนหน้าเป็นสีขาวเนี่ยบริเวณช่องลมมันเป็นสีดำถูกไหมครับเราก็เลยดิฟให้ตัวพลาสติกตัวนี้กลายเป็นสีดำเหมือนช่องกันชนนะครับใส่เข้าไปแล้วมันจะได้กลืนกันกับบริเวณที่เป็นกันชนส่วนที่เป็นสีดำนะครับส่วนที่เป็นสีขาวของตัวรถเราก็ทิ้งไว้เป็นสีขาวเหมือนเดิมครับต้องตัดกันชนทิ้งตรงนี้เลยเด็เพื่อให้เซ็นเซอร์มันออกมาอยู่ข้างนอกใช่ไหมแปลว่าเราต้องคว้านรูนี้ออกแล้วเอาเซ็นเซอร์ออกมาแล้วมายึดกับตรงนี้แทนโคตรเป๊ะอันนี้คือผมรู้นะครับแต่สุดท้ายมันจะไปที่อู่สีนะครับแล้วอู่สีก็อาจจะประกอบกับไม่ได้ตามเดิมแต่ว่าผมก็จำได้นะครับมันก็จะมีน็อตอยู่ว่าตัวไหนตามตำแหน่งเดิมเพราะมันจะมีจุดที่ตรงนี้ของเดิมรถสีขาวตัวนี้เป็นสีขาวมานะครับส่วนข้างในตรงที่โรงงานพ่นสีไม่ถึงเป็นสีเทาผมก็จะใส่ตามตำแหน่งเดิมกลับไปเพราะฉะนั้นตอนนี้มันได้ตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปจบงานยังไงมันก็จะเป็นอู่สีนะครับแต่ผมจะกลับมาเช็คความเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้เรามาเทสฟิตเมนต์ของ wide body ก่อนนี่ก็เป็นแก้มข้างโคตรใหญ่หูใส่ล้อออกมาล้อไม่เอามาถึงนี่ใหญ่มากไปแก้มข้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองฟิตเมนต์ฝากระโปรงแล้วก็แก้มบนฝากระโปรงกันไปตัวนี้มันกลายเป็นใช้น็อตตัวนี้แทนมั้งใช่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 นึกออกแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวพี่ยกไว้แล้วพี่แพ้ขันออกให้หน่อยปิดกันก่อนเอารอบเลยครับเพราะไม่งั้นถ้าเราไม่ปิดตรงนี้เวลาที่เราวางฝาลงไปขาของฝากระโปรงมันก็จะมาเอาแนวยาวเลยขาของฝากระโปรงมันก็จะมาขูดทำให้คาร์บอนในฝามันเป็นรอยเสียดายของใกล้นิดนึงอ่ะพอจับไว้ก่อนนะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าฝากระโปรงเราติดตั้งมาแล้วดีเทลเป็นยังไงนะครับคลิปนี้เราอาจจะไม่ได้พูดกันก็ไปดูในเพลย์ลิสต์ของเราได้นะครับก็จะมีอัลบั้มเพลย์ลิสต์ของ Supra อยู่นะครับแต่นี้ที่เรากำลังทำกันนี่ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาโฟมเนี่ยที่ของเดิมอะโดห่อมานะครับบริเวณขอบของฝากระโปรงทั้งหมดผมจะถอดทั้งหมดนี่นะครับไปห่อบนฝากระโปรงเดิมนะเพื่อที่จะเก็บรักษาของเดิมให้ได้ดีเหมือนของใหม่แบบนี้นะครับไปเดี๋ยวเราย้ายกันก่อนมาฟิตเมนต์ฝากระโปรงกันสักครู่นะฮะเราต้องเอาปลั๊กออกไปข้างนอกเพราะมันเป็น wide body PCD มันจะไปอยู่ที่แก้มนะครับแต่เราต้องเอาปลั๊กเนี่ยออกไปแล้วก่อนจะแปะแก้มก็ต้องไปเจาะรูให้มันทะลุกันยังไม่ได้เอาขึ้นอีกลองซิโอ้ลงได้อีกเยอะเลยอะเส้นข้างชิดแล้วแต่กันชนหน้าไม่ชิดอะใครบอกว่าใส่กันชนง่ายให้มาใส่เองเอ้ยสวยแล้วคลิปนี้ได้แล้วอันนี้ไม่ยวบแล้วกี่รอบแล้วดีกว่า
เช็คค่อยใกล้เคียงความจริงหน่อยอยากให้ขึ้นอีกนิดนึงนิดเดียวนี่ก็ต้องขยับฝาขึ้นหน้าเดี๋ยวลองขยับฝาขึ้นหน้าข้างเนี้ยยกแค่ฝาข้างเนี้ยขึ้นมาข้างหน้านิดเดียวน่าจะได้ครับมันขึ้นมาข้างหน้านิดเดียวนะครับเอาความรู้สึกสูงนิดเดียวนะพอก็ยังได้อยู่นี่ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยแต่เอาขอบเนี่ยขึ้นนิดนึงอาจจะต้องขยับไฟหน้าตรงนี้สูงขึ้นไม่งั้นขึ้นไม่ได้มันติดไฟเรามาดูกันหลังจากตั้งประมาณรอบที่20นี่ไงขึ้นได้แล้วปึ๊บเดี๋ยวเราล็อกตัวนี้นี่เอาประมาณนี้นะสวยเลยนะครับคือเราต้องมาเสียเวลาตรงเนี้ยก่อนจะเจาะนะครับเพราะถ้าผมไม่ทำทุกอย่างให้มัน 100% เป็นแบบที่เราอยากได้แล้วเราต้องเจาะบริเวณกันชนหน้าให้มันยื่นออกมาบริเวณฝากระโปรงที่เราต้องเจาะเพื่อฝังรีเวทแล้วทำให้ตัวมันเนี่ยกลายเป็นวายบอดี้ออกมารับกับชิ้นแก้มข้างถ้าทุกอย่างที่ทำมาทั้งหมดนี้ไม่ได้จัดเรียงให้มันพอดีกลายเป็นตำแหน่งที่เราเจาะเคิร์ฟตามซุ้มเคิร์ฟตามกันชนหน้าต่อจากซุ้มต่อมาข้างหลังเนี่ยแม่งก็จะกลายเป็นแบบมั่วซั่วไปหมดเลยซึ่งแบบไม่ได้นะครับเราก็เลยต้องฟิตเมนต์แบบนี้ก่อนให้มันแบบได้ 100% ก่อนจะเจาะทุกอย่างยึดแล้วเดี๋ยวทุกอย่างเนี้ยก็จะถูกลื้ออีก1 รอบนะเพื่อที่จะไปทำสีแต่ว่าผมจะทำแต่ตอนไปทำสีเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าชิ้นนี้เนี่ยจะมีรูรีเวทจะมีทุกอย่างเพื่อยึดกับตัวโป่งและทุกอย่างมันก็จะเป๊ะเลยนี่โถนี่ยังไม่ได้ใส่ตัวล็อกนะครับล็อกปุ๊บกดเข้าไปน่าจะประมาณนี้นี่คือแคปที่เราตามหานะครับเป๊ะแล้วสวยมากไปนี่คือพี่เจ้าของรถนะครับถามผมว่าวายบอดี้ทำนานไหมครับกึ่งผมว่าไม่นานหรอกครับพี่ กี่วันแล้ววันนี้นานครับกว่าจะฟิตเสร็จทุกชิ้นบอกเลยว่านานเดี๋ยวเราจะไปเอาแก้มข้างนะครับบริเวณตรงนี้ที่เป็นแบบยื่นฝากระโปรงมาให้มันมีครีบมีช่องลมเนี่ยกับด้านเนี้ยเอามาลองทาบกันต่อนี่นะครับของเดิมที่มันเป็นตัวที่ไม่ใช่ wide body นะครับมันก็จะจบแค่นี้เลยแต่พอเป็น wide body ปุ๊บเนี่ยนี่แก้มเป็น wide body ใช่ไหมครับฝากระโปรงชิ้นนี้ก็เลยต้องเป็น wide body ตามนะชิ้นนี้ก็จะเป็นคาร์บอนที่เราเอามาแปะตรงนี้นะครับเพื่อให้ซุ้มล้อเนี่ยมันกว้างออกมาเต็มไอ้เหี้ยโคตรหล่อเลยสวยมากเดี๋ยวแถวนี้เราจะเดี๋ยวมันจะมีรอยนะครับเราก็เลยเดี๋ยวติดเทปกันไว้ก่อนพี่แพรโกรธไว้นะแต่ส่วนที่เราไม่ได้ต้องการจะไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันเป็นรอย ตอนแรกผมตั้งใจมากเพื่อนๆว่าผมอยากจะตัดอยากจะเชื่อมอยากจะเก็บเองแต่สุดท้ายอู่สีบอกว่าอย่าเดี๋ยวเขาจัดการเองนะเพราะฉะนั้นซุ้มบริเวณซุ้มหลังตัวตะเข็บนอกกับในเดี๋ยวอู่สีจะเป็นคนเชื่อมจะเป็นคนทำสีกลับมาให้นะครับกันสนิมทุกอย่างผมรีเควสว่าเป็นแบบนั้นนะผมไม่อยากให้เป็นงานแบบอัดซิลิโคนเข้าไปแล้วก็แบบโปะปิดให้มันน้ำไม่เข้านี่ผมอยากแบบพ่นสีกันสนิมเชื่อมแล้วก็พ่นสีเก็บทุกอย่างให้มันเรียบร้อยผมอยากให้เวลาซุ้มเรามองเข้าไปแล้วแบบสีมันเนียนเหมือนของเดิมออกโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นเดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของอูสีและอันเนี้ยมากระต่อกันที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าอันนี้คือแก้มที่ถูกขยายต่อมานะครับกันชนนี้บังคับนะครับถ้าเป็น wide body ต้องเปลี่ยนเป็นกันชนหน้าของ MK 5.1 นะครับก็คือต้องเปลี่ยนบัมเปอร์ของเขาเพื่อที่จะเข้ากับชุด wide body ก็จะมีแก้มข้างมีบริเวณฝากระโปรงด้านหน้านะครับที่มันยืดออกให้มันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็บริเวณซุ้มล้ออันเนี้ยที่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ก่อนที่ผมจะเจาะตัวเนี้ยเพราะเนี้ยผมเอามาเทปมามาร์คปิดคร่าวๆนะครับแต่ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันเป๊ะหรือยังหรือมันยังไม่พอดีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาลิ้นหน้ามานะครับเมื่อกี้ผมเราเอาลองลิ้นหน้ามาทาบนะครับเพราะว่าลิ้นหน้าเนี่ยจะมีเคิร์ฟของร่องนี้นะครับช่วยจับหน่อยจะมีเคิร์ฟของร่องที่ตัวแก้มเนี้ยจะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาทาบปุ๊บเราอยากให้ดูความเป๊ะก่อนเจาะกันโอ้โหกล้องครับเรียนเชิญครับโอ้โห
แม่ง100%เพราะฉะนั้นเราจะเจาะที่กันชนนะครับแล้วยึดลิ้นก่อนนะครับพอยึดได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราถึงจะมาเจาะบริเวณแก้มนะเพื่อให้ทุกอย่างฟิตเมนต์เนี่ยมันกลัวแก้มเนี่ยจะมานั่งสนิทกันแบบเนี้ยพอดีกับตัวลิ้นนะครับเราถึงจะเจาะชิ้นนี้ล็อกมันโคตรสวยเช็ดปู้ไปนะหลังจากเราฟิตเมนต์กันเสร็จนะครับเราฟิตเมนต์ไปฟิตเมนต์มาผมสั้นเลยเฮ้ยทำตั้งแต่ผมสั้นยันผมยาวยันกลับมาผมสั้นยังไม่เสร็จนะครับต่อไปนะครับข้างนี้คือที่เราหายไปเนี่ยคือพอดีข้างนู้นเนี่ยเราจัดการเสร็จแล้วครับแต่เราอยากจะทำด้วยความที่ใจเย็นๆและอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเวลาเราจะเจาะเราจะคิดอะไรกับมันบ้างนะครับก็คือเราจะเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะมันก็จะเป็นการที่เราเอาอันนี้คือแก้มนะใช่ไหมครับแก้มเนี่ยจะถูกขยายให้มันใหญ่ขึ้นซึ่งฟิตเมนต์เท่าที่เล่าให้เพื่อนๆฟังไปแล้วคือแม่งโคตรพอดีเป็น wide body ที่ฟิตเมนต์แบบโรคจิตมากนะคือแค่เราวางลิปวางแก้มทุกอย่างเข้าไปเนี่ยคือพอดีเป๊ะเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอเราลองติดเทปชิ้นนี้ใช่ไหมครับล็อกแล้วเทปกับเคิร์ฟส่วนที่เป็นฝากระโปรงที่เราให้มันกว้างขึ้นมาทุกอย่างมันรับกันหมดแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยชิ้นงานพวกที่เป็นไฟเบอร์มาทั้งหมดพวกเนี้ยไม่มีรูครับมันไม่มีรูบริเวณที่บอกเราว่ามันต้องเจาะตรงไหนนะครับมันให้แค่เป็นแบบเป็นเคิร์ฟมาให้แบบนี้นะครับซึ่งสิ่งที่ความโรคประสาทของผมนะครับที่ทำให้ผมนานจนขนาดผมสั้นผมยาวแล้วก็ผมสั้นผมยาววนกันอยู่อย่างนี้นะครับนั่นก็คือผมมานั่งวัดทุกตัวนะครับด้วยเวอร์เนียร์ว่าช่องแต่ละช่องกว้างเท่าไหร่แล้วก็ลึกเท่าไหร่นะครับผมหากึ่งกลางแล้วก็มาร์กเจาะรูขนาด6มิลให้พอดีน็อตคือผมไม่อยากให้รูเนี่ยมันขยายใหญ่ไปเกินกว่านั้นเลยผมอยากให้ทุกอย่างมันอยู่ตรงกลางเป๊ะในวันที่เราประกอบเสร็จใช่ปะทำสีเสร็จทุกอย่างขึ้นมานะมามองที่รถคันนี้มองเข้ามาแบบเนี้ยน็อตทุกตัวแม่งต้องอยู่ตรงกลางแม่งไม่ใช่แบบเดี๋ยวกินลึกนิดนึงเดี๋ยวกินหน้านิดนึงแล้วผมก็รู้สึกว่าอย่างนั้นก็เท่ากับแม่งหยาบแม่งไม่ได้เว้ยแม่งไม่โอเคจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดกันทีละตัวนะเพื่อที่จะหาตำแหน่งกึ่งกลางของรูนะครับแล้วก็เจาะทั้งหมดซึ่งมันไม่ได้มีแค่ชิ้นนี้นะครับมีชิ้นนี้มีฝากระโปรงข้างหน้านะครับมีโป่งหลังมีทุกอย่างนะครับที่มันจะต้องรูพวกเนี้ยซึ่งเราต้องมาเจาะเองมาแต่เราจะมาเริ่มวัดกันแล้วก็เจาะกันไปพร้อมๆกันครับไปเราก็จะมาวัดอันนี้คือความกว้างของเขานะครับในกึ่งกลางเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอากึ่งกลางเนี่ยมาวัดอีกรอบหนึ่งว่ามันเท่ากับบนกับล่างไหมอย่างเงี้ยไม่เท่าใช่ป่ะผมก็จะเจาะเหลื่อมมานิดนึงคือมันก็จะเฉลี่ยให้มันได้กลางรูที่สุดนะครับแต่ว่าคำถามก็คือทำไมมึงไม่เจาะมาให้กูเพราะคงอยากให้เราสนุกเองนะครับอันเนี้ยเนี่ยอันนี้คือกลางโอเคกลางปะล่ะนี่คือกลางกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับอุ้ยเนี่ยแล้วเราก็ต้องมาร์กอย่างเงี้ยทุกรูแล้วก็มาเจาะก็จะเป็นไล่จากดอกเล็กค่อยๆคว้านค่อยๆขยายเพราะไม่อยากให้มันแตกนะมันเป็นไฟเบอร์แล้วเราก็จะมาเก็บรูลบคมกันแล้วก็หลังจากเจาะรูเสร็จทั้งหมดใช่ไหมพอมันเป็นรูปุ๊บเราก็จะเอารูมามาร์กตำแหน่งบริเวณกันชนพอมาร์กตำแหน่งได้บริเวณกันชนเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นโป่งที่เราจะไม่ใช่เจาะด้วยเกลียวปล่อยนะครับข้างนอกอาจจะเป็นเกลียวปล่อยบ้างหรือเป็นเกลียวตะปูบ้างแต่ทางอะโดเนี่ยจะเป็นรีเวทนัทนะครับบริเวณแก้มหน้ากับโป่งหลังเนี่ยจะเป็นรีเวทนัททั้งหมดพอเราได้รูมาเราก็ต้องค่อยๆเจาะตรงนี้ครับไล่ทีละรูยึดรีเวทนัททีละจุดนะครับแล้วก็ต้องมาทาบดูว่าจังหวะที่เราขันแน่นแล้วเนี่ยมันได้เคิร์ฟมันได้ขอบกันชนได้ขอบคิ้วตรงนี้ตามที่เราต้องการเป๊ะหรือเปล่านะครับยากปะไม่ยากหรอกแค่ต้องตั้งใจแล้วก็เสียเวลากับมันประมาณเยอะๆเลยครับ3-4 อาทิตย์แล้วเนี่ยนั่งวนกับมันอยู่เนี่ยครับแล้วเราก็จะมาเจาะกันประมาณนี้ลบคมให้เรียบร้อยนะครับข้างนอกข้างในลบคมออก
ฝั่งนั้นก็คือเนี่ยกันชนทับแก้มเนี่ยมันจะต้องเสมอกัน พอเราได้ทุกอย่างที่มันเสมอปุ๊บเราก็เปิดฝาไม่ออกครับซีซัวเจาะออกแรงซีซัวพกถึงหม้อน้ำเลยนะหัวเดียวเนี่ยตรงนะ1 2 3พอทุกอย่างเป๊ะหมดนะครับอันนี้ต่อไปคือเราก็ต้องย้ายอันนี้เป็น PCD sensor ของรถนะครับที่เราจะต้องย้ายตัวนี้ออกมาอยู่ด้านนอกนะเพราะว่า over fender เขาเรียกว่าอะไรวะแก้มข้างมันใหญ่กว่าเดิมนะครับเราก็จะต้องทำการเจาะแล้วก็ย้ายเซนเซอร์ตัวนี้ออกมาฝังอยู่กับแก้มชิ้นนี้แทนนะครับนี่เรามาร์กเอาตามตำแหน่งของเดิมเนี่ยเรามาร์กได้เลยเราก็จะเจาะรูตามขนาดที่ PCD มันเป็นนะครับแล้วก็จะมาให้มันเสมอพอดีกัน18มิลจ้านั่น20เส้นบนอยู่26.7นี่คร่าวๆนะครับเราก็จะมาร์กมุมไว้ก่อนที่เราจะทาซิลิโคนยึดชิ้นนี้เข้าไปด้วยกันนะครับนี่ตรงนี้เราก็จะบากในลักษณะที่มันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าตำแหน่งปลั๊กเนี่ยเราก็บากให้มันเป็นรูปปลั๊กนะครับเพราะเวลาเราท่าเข้าไปปุ๊บนี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่จมลงไปพอดีล้วงมือเข้ามาตรงนี้เสียบปลั๊กได้พอดีเป๊ะโอ้โหกดนิ้วเดียวก็พอดีแล้วสวยแล้วเนาะขอปากกาก่อนเดี๋ยวติดเทปให้พี่หน่อยเดี๋ยวติดให้มันอยู่ท่านี้เลยเราจะได้เทียบกัน2ข้างว่าเราตำแหน่งเดียวกันที่มีรูมาร์กไว้อยู่ได้ไหมครับนี่เดี๋ยวไปแก้ที่ข้างล่างไม่นะจะได้อ่ะไม่นะมาฝาคาร์บอนโอ้ยเจาะฟ้าพี่เพกเจาะแล้วเครียด
อุ้ยช่วยกดแถวนี้ดีกว่าครับพี่สู้กับมันไม่ไหวกดให้พี่หน่อยเรียบร้อยนี่นะครับนี่คือคิดเอาเองนะครับก็คือเป็นโฮซอแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวเมียขันขึ้นไปยึดน็อตกันกับตัวผู้ที่ยึดกระบนแก้มตรงนี้แล้วเราก็จะซ่อนตัวเมียอยู่ในนี้ถูกปะแล้วเราก็จะไปหายางมานะครับอุดให้ตรงนี้กลายเป็นยางไม่เห็นน็อตโอ้โรคจิตปะล่ะสวยว่ะอ้าวต่ออีกคือก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะต้องตัดซุ้มขนาดไหนเนี่ยเราไม่มีล้อไปเทียบเนี่ยแล้วก็จะเทียบไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาล้ออันบ็อกซ์มาก่อนนะครับแล้วจะเอาล้อไปใส่ยางที่กำหนดสเปคมาแล้วเราจะไปดูว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะติดมากขนาดไหนนะครับในวงล้อของมันเพราะว่าออฟเซตมันคือ-40ครับคือแม่งยื่นออกมากว่าเดิมแบบโอ้โหสุดยอดนี่โอ้Shadow MV Force นะครับตรงสเปคตามรุ่นตามรถโชว์ที่งาน Auto Salon เมื่อต้นปีนะครับคันนี้คือ exactly the same มาอยู่เมืองไทยแต่ว่ารถจะเป็นสีขาวนะครับนี่คือเป๊ะๆเลยเดี๋ยวเราจะมาแกะออกนะครับแล้วเราจะไปใส่ยางกันโอ้โหให้ดูฝาโคตรสวยอ่ะใส่ล้อเสร็จนะครับเดี๋ยวเราเอารถลงมาแล้วลองหักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราก็จะพอเห็นไกด์คร่าวๆนะครับว่ายางมันติดกับอะไรบ้างนะครับแต่เราก็จะมาตัดกันแต่ว่าต้องเป็นตอนรถลงนะเพราะตอนรถยืดเนี่ยชีวิตจริงเราไม่ได้ขับที่ชกยืดสูงขนาดนี้ถูกไหมครับไปเอารถลงมาอยู่ข้างล่างกันดึงลงมาเลยมาแล้วต้องลองเลี้ยวดูอีกพ่อข้างบนต้องเอาออกก่อนเนี่ยอันนี้ข้างบนต้องเอาออกหมดเลยทั้งแถบติดมาข้างล่างนี้ตั้งแต่ประมาณนี้จริงๆคือเท่านี้จริงๆแล้วคือประมาณนี้ก็พ้นแล้วครับกลับอีกข้างหนึ่งครับซ้ายอีกจ้าซ้ายอีกมาเลยอีกครับพ่อแถวเนี้ยออกหมดเลยอาจารย์เลี้ยวกลับครับโอเคดับเครื่องเลยนี่ต้องตัดนะครับขอบนี้กันชนนี้ต้องตัดออกหมดเลย
ปึ๊บพอจังหวะที่ล้อมันเลี้ยวมามันก็จะติดหมดนี่เลยครับยาวมาถึงแม้กระทั่งคาร์บอนที่เป็นลิ้นหน้านะครับเพราะว่ามันทำมาแบบรถจมรถกองรถแบบแต่จริงๆพอเราจะใช้ชีวิตจริงที่เราเอามีความสูงขึ้นมานิดนึงคันนี้ไม่ได้ใส่ถุงลมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดเผื่อในระยะที่แบบใช้แล้วแบบรถเอียงรถบิดขึ้นห้างขึ้นอะไรเงี้ยคือทุกอย่างแม่งต้องไม่ติดเลยนะครับไม่งั้นมันก็กลายเป็นขับแล้วแบบใช้ไม่ได้ก็ไม่โอเคโอ้โค้งสวยเชียวชมไว้เนียนกริปเทสก่อนนะครับนี่ก็ใส่ล้อแล้วเดี๋ยวเอารถลงมาเทสเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูนะครับว่ายังมีโซนไหนที่ติดอยู่ไหมแล้วยังต้องเหลาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับแม่งเหลาเยอะมากนะเพราะว่าล้อออฟเซ็ตมันออกมาเยอะถูกป่ะพอเวลาล้อมันออกมาทั้งวงเวลาเลี้ยวปุ๊บอะมันติดหมดเลยครับติดซุ้มติดกันชนติดขายึดไฟติดทุกอย่างติดหมดเลยซึ่งเราก็ต้องมานั่งค่อยๆปาดมันออกในเลเวลที่แบบปาดออกมาแล้วแบบไม่ได้บางจนเกินไปแล้วก็ต้องคิดเผื่อวันที่เราขับจริงๆกับรถหักสุดแล้วโชคยุบขึ้นมาจริงๆยังเหลือที่พอให้มันไหมนะครับก็เอามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มากที่สุดเท่าที่มันจะไม่ติดอ่ะนะมาเรามาลองดูกันดีกว่าลงครับลงครับลงครับอีกครับอีกครับอีกครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรสวยเป๊ะไม่ชนไม่ชนแต่นี่โชคยังไม่ยุบนะแต่มันไม่ชนห่างแล้วเอาหักขวาครับหักขวาโอ้โหโอ้โหโคตรเฉียดอ่ะหักขวาอีกครับอีกครับเลี้ยวเลยอันนี้ยังไม่ขึ้นอีกครับสุดยังตรงนี้อีกนิดนึงตรงนี้นิดเดียวเนี่ยนิดเดียวโอเคโอเคหักกลับครับโอ้โหอีกมิลหนึ่งอีกมิลหนึ่งชนกระติกสุดแล้วเนาะนี่กระติกมันเฉียดอยู่นะครับเราต้องหาทางขยับทางยังไงก็ได้ให้กระติกมันถอยหลังไปทั้งตัวนะครับเพื่อให้เวลาเลี้ยวแล้วมันต้องได้เหมือนรถที่ไม่ได้ทำไวบอดี้พอยต์แม่งคือแบบนั้นอีกครับสุดแล้วเหรอโอ้เหลือเลยเนี่ยต่อได้เป็นเซนแล้วเรียบร้อยกระติกพ้นนะครับเดี๋ยวสายไฟข้างในเนี่ยสองเส้นสายไฟของกระติกน้ำลอยเย็นเราก็ต้องเก็บสายไฟให้เรียบร้อยกันล้อมันถูก็เสร็จแล้วข้างนี้1ข้างนะครับหักอีกข้างนึงให้หน่อยครับหักซ้ายครับเรามาดูข้างหน้ากันอันนี้พ้นแล้วนี่เหลือเนี่ยเก็บสายไฟเส้นนี้นะครับเดี๋ยวต้องเก็บให้มันแนบกับตัวถังที่สุดมาทีนี้มาดูด้านหน้าหักซ้ายหักอีกหักครับอีกโอ้ช่อได้โอ้โหสุดตกหลุมปุ๊บโดนแต่นี่คือไม่ชนแล้วนี่คือข้างในไม่มีชนไม่ได้แล้วมากกว่านี้ไม่ได้อาจจะอันเนี้ยชั้นนี้ได้อีกสักหายไปตรงนี้ก็ได้สักเซนหนึ่งเนาะได้ข้างในไม่ก็ปาดตรงเนี้ยปาดตรงนี้ออกอีกหน่อยหนึ่งก็หลบพ้นแล้วส่วนข้างในโอ้ยข้างในห่างเป็นเซน
เราไม่น่าจะกดกับรถแล้วตกหลุมกันบึ้มบั้มขนาดนี้ได้เอาที่ล็อกสายมาเก็บเข้านี่ยึดน็อตเพื่อล้างไม่ให้สายมันออกมาชนยางเวลาเลี้ยวอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราล็อตเข้าไปรูนี้ดีกว่าล็อกเข้าไปตัวนี้เลยจะต้องคว้านอันนี้มันรู MM5 ต้องเปลี่ยนเป็น M6 หรือว่าตัวนี้ได้ไหมอ้าวได้นี่ไงเนี่ยน็อตล็อกน็อตเข้าไปเกี่ยวไว้เนี่ยโอ้โหสายไฟเนียนยิ่งกว่าออกโรงงานนี่แบบนิ่งนะก็คือเราเอาอันนี้รัดแล้วตัวเมียมาล็อกนี่โอ้โหไม่ต้องกลัวนะครับตอนนี้คือวงล้อมันจะเลี้ยวออกมากว้างกว่าเดิมแล้วก็กันพวกยางมันจะไปถูพวกเนี้ยเราก็เก็บให้มันเรียบร้อยโอเคมือเข้าไม่ได้น็อตพี่เอามาสั้นไปพี่นึกว่ามันไม่ยาวเฮียแม่งโคตรสวยอะสวยไหมสุดยอดฟิตเมนต์สุดยอดตัดอยู่2วันเฉพาะซุ้มล้อหน้านะครับ1ข้างตัดอยู่2วันได้แล้วนะนี่คือเมื่อกี้เทสแล้วว่าเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ติดแต่2วันที่ผมพูดนี่ก็ยังไม่จบนะเพราะว่ายังไม่ได้ตัดฝากระโปรงนะครับแต่เราต้องถอดชิ้นนี้ออกนะครับแล้วก็ตัดบริเวณฝากระโปรงด้านบนออกเพื่อหลบล้อเวลาที่มันยุบขึ้นมาให้มันไม่ชนตัดต่อโอ้แม่งสวยมากผมว่าตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรติดแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะฟิตติ้งชิ้นอื่นต่อเนี่ยมันก็จะต้องเป็นการใส่ครีบด้านข้างที่เป็นคาร์บอนนะครับแต่ก่อนที่เราจะใส่ครีบชิ้นนี้ได้เนี่ยครีบชิ้นนี้จะถูกไซส์สเกิร์ตจะถูกยึดอยู่กับโป่งหลังซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปยึดโป่งหลังกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไซส์สเกิร์ตมาเพราะว่าเคิร์ฟทุกอย่างเนี่ยมันต้องชนกันแบบพอดีเป๊ะเลยอะคือจริงๆแล้วว่าตาผมว่าผมก็มองแล้วมันก็กลางได้นะแต่เราก็รู้สึกว่าถ้าเราทำให้ไม่กะด้วยอารมณ์แต่กะด้วยตัวเลขอะผมว่ามันน่าจะเป๊ะกว่าโอเคล่างเท่ากันนะเฉลี่ยอันนี้ใกล้เคียงมากๆไม่เป็น10 รูเลยอะสู้ๆครับของตัวเอง2 เส้นทุกอันเลยมาทาบกันเอาข้างล่างเข้าเดี๋ยวข้างบนพี่จับให้ข้างล่างเข้ายังสวยยังข้างบนยังมาได้อีกนี่อย่างเงี้ยเป๊ะโคตรเป๊ะอ่ะดูเคิร์ฟดิเป๊ะมากอ่ะโอเคแต่ว่าข้างหน้าตรงนี้พี่แพรสวยหมดยังชาวบ้านเขานะครับปกติแล้วเนี่ย wide body ผมเท่าที่เห็นมานะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่ซิลิโคนบ้างก็
ก็ยิงเกลียวปล่อยบ้างอาจจะเป็นเกลียวที่เป็นอะไรน็อตตะปูที่มันแบบเจาะเหล็กได้แล้วก็ยึดเหล็กไปเลยถูกป่ะครับไม่นะครับแต่ว่าอะโดรเนี่ยจะเป็นการฝังรีเวทนัทนะครับเราจะฝังรีเวทนัทเข้าไปที่ตัวพาร์ทนะครับไม่ว่าจะเป็นโป่งหลังกันชนหน้านะครับสเกิร์ตข้างเราจะฝังรีเวทนัทเพื่อมันสร้างให้มันกลายเป็นน็อตแล้วเราก็ขันยึดให้มันแน่นนะครับแล้วระหว่างรอยประกบเนี่ยก็จะเป็นกาวสองหน้าเป็นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะหลีกเลี่ยงการใช้ซิลิโคนนะซึ่งผมจะทำ wide body คันนี้ให้มันไม่มีซิลิโคนสักจุดเลยยกเว้นมีครับมีซิลิโคนจุดที่ยึดฐานเซ็นเซอร์ PCD ตามกันชนอันนั้นต้องซิลิโคนนะครับไม่อยากให้มันหลุดแต่ว่าตามโป่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นฮาร์ดแวร์ที่เขาให้มาก็จะเป็นรีเวทนัทพร้อมกับน็อตไทเทเนียมทุกตัวนะครับโคตรสุดเสร็จนะครับก็ก่อนจะใส่รีเวนนัทนะครับหลังจากลบคมลบทุกอย่างเสร็จก็มาทาสีนะครับเพื่อไม่ให้มันสนิมขึ้นนะครับมันก็จะเป็นโป่งเหล็กเนาะพวกนี้เราก็จะไม่ทิ้งรอยที่เราตัดไว้ทุกจุดเลยก็จะมาตั้งทาสีใหม่ก่อนที่จะใส่รีเวนนัทเดี๋ยวทิ้งให้สีแห้งก่อนครับโคตรเป๊ะรีเวทนัทนี่สวยป่ะเนี่ยแล้วเราก็จะมาเอาโป่งนะครับมาประกอบบนนี้ซึ่งพวกตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปคุยกับทางพี่ที่อู่สีนะครับคือผมต้องการให้เก็บแบบเราลื้อโป่งออกมาแล้วเนี่ยสีทุกอย่างตรงเนี้ยที่โดนตัดผมอยากให้มันกลับแบบเนียนแบบเนียนกริปอะเนียนกริปทั้งคันเดี๋ยวผมจะเอาดีเทลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าผมอยากให้เขาทำในจุดไหนบ้างนะครับที่ผมจะไปรีเควสกับทางอู่สีเขาเต็มไปหมดเลยมาเดี๋ยวเราเอาโป่งมาฟิตติ้งกันที่รูกันนะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่าฟิตติ้งก่อนนะครับแต่เราฟิตติ้งขอบมันก่อนว่ารูทุกรูเนี่ยมันตรงหมดนะครับแต่จริงๆเนี่ยคือยังไงก็ตรงนะครับเพราะว่าคือผมเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะผมจะเริ่มจากการที่เจาะรูด้านหน้าถูกไหมครับฟิตติ้ง1รอบมาเจาะรูด้านหลังฟิตติ้งอีก1รอบมามาร์กดูข้างบนเช็คมาร์กกันอีก1รอบว่ามาร์กทั้งหมดที่เราจุดไว้เนี่ยเพื่อที่จะเจาะมันตรงหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นมันไม่มีคำว่าพลาดนะครับเพราะว่ามันพลาดไม่ได้ผมไม่อยากให้มันพลาดเนี่ยแล้วดูความเป๊ะคือความโรคจิตเลยนะคือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ผมซีเรียสเจาะน็อตเข้าไปน็อตมันก็จะต้องอยู่ตรงกลางระหว่างเคิร์ฟเนี่ยทั้งหมดนั่นคือสวยที่สุดครับเป๊ะมากนี่ความอ้วนของมันครับก็จะมีช่องลมนี้มาให้โคตรหล่อดูดิแม่งเอ้ยแต่ยังไม่เสร็จนะครับนี่เดี๋ยวเราต้องเจาะรูตรงนี้นะเพื่อย้าย PCDที่อยู่ตรงเนี้ยของเดิมมันอยู่ข้างในเราต้องย้ายมันออกมาข้างนอกขยับสายไฟทำฐานเจาะรูใหม่ย้ายออกมาหมดเลยโคตรสวยเลยดูดิเรามาดูกันว่าฟิตเมนต์เข้าขอบมันพอดีหรือยังเราต้องตัดอะไรหรือเปล่านะครับดูบ่าดูเขี้ยวให้พี่หน่อยเขี้ยวพวกนี้เนี่ยดูเขี้ยวให้หน่อยประมาณนี้พอดีปะต้องตัดอะไรอีกไหมจริงๆแล้วมันต้องเข้านี่เข้าสุดแล้วก็อันนี้ขึ้นมานั่งข้างบนนี่ไงโอ้โหตัดมาแล้วคือผมเล็งแล้วนะครับตอนนี้คือตอนแรกเราเล็งพลาสติกอันนี้ต้องตัดออกเพื่อให้อันเนี้ยมันเข้ามาแนบพอดีไม่อยากจะพูดคำหยาบเลยพูดคำหยาบเลยชอบโดนเพื่อนๆใน YouTube ด่าแต่แม่งสวยชิบหายเลยเทสฟิตกันนะครับนี่เคิร์ฟเนี้ยที่ต้องมาใส่นี้ก่อนนะเพราะว่าเราจะต้องเอาชิ้นเนี้ยเพื่อให้มันมาเข้ากันกับตรงนี้นะครับให้แนบที่สุดข้างล่างนี้จะมีรูน็อตอีก2ตัวถ้ามันตรงเสร็จปุ๊บเราก็มาเล็งข้างหน้ากันอีกดูก่อนข้างล่างตรงไหมเป๊ะเลยอันนี้คือแค่เอาปลายเอายอดแหลมออกครับแต่จริงๆนี่ก็พอกดเข้าไป
พอกดเข้าไปขันน็อตแน่นอ่ะพี่ว่าดูไม่ออกแล้วลองขันน็อตไหมนี่ติ่งนี้ต้องเอาเพราะฝั่งนู้นอ่ะผมปาดเรียบแล้วมันเสมอกับตัวคาร์บอนนะครับอันนี้ยังไม่เสมอนิดนึงเดี๋ยวผมมาเหลาเพิ่มถามว่าใครมองเห็นไม่มีใครมองเห็นครับแต่ว่าผมรู้ว่ามันอีกนิดนึงอ่ะขออีกนิดนึงไม่โผล่มาแล้วสนิทเรียบร้อยสบายใจชุด wide body นะครับเนื่องจากปีกมันกว้างมากถูกป่ะครับนี่เขาก็จะทำเป็นขานะเพื่อที่เราจะเอาตัวผู้เนี่ยนี่เป็นสะพานนะครับภาษาเขาเรียกว่า bridge นะครับเขาเรียกมาเนาะเนี่ยเพื่อเชื่อมชิ้นนี้เข้ากับชิ้นตรงกลางนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ทั้งหมด4ตัวด้านข้างกับด้านท้ายรถนะเพราะว่าให้มันดูแบบกว้างที่สุดเลยอะแล้วงานออกมาดูดีมากเลยให้ดูดิอุ้ยสวยว่ะอินเองอุ้ยขันก็เข้าประมาณนี้เรามาเจาะกันนะครับนี่เดี๋ยวเราจะทำเอาเซนเซอร์ PCD จากข้างในเนี่ยย้ายมาอยู่ข้างนอกนะครับก็ต้องใช้ดอกสว่านในขนาดที่เท่ากันกับรูของมันนะจะได้เอาออกมาแล้วมันจะได้พอดีรูกันอันนี้คือลายแทงสมบัตินะครับมาร์กแล้วนะครับมาร์กแล้วมาร์กอีกจนอันนี้แหละเป๊ะแล้วนะฮะอยู่ตรงนี้แหละปึ๊บเรียบร้อยถอดแล้วเราก็เอาแผงฐานตัวเนี้ยขูดแล้วก็ย้ายมาครับสายไฟข้างในก็ต้องย้ายออกเพราะมันต้องยาวมาข้างนอกเนี่ยคือเราต้องเอาสายไฟออกรูถูกป่ะแต่รูเนี้ยเล็กไปหัวเอาออกไม่ได้วิธีที่เราทำก็คือตัดหยอกบ้ากูไม่เคยตัดสายไฟนะครับเราก็จะมาเอาเฉพาะพินมันออกมานะเพื่อให้มันเหลือแต่สายไฟแล้วก็มาประกอบใหม่ข้างนอกนะครับขอที่จิ้มพี่หน่อยตัวเล็กๆอ่ะกามนี้บอกตัวเองไม่ได้บอกใครนะครับเหลืองฟ้าเขียวแล้วเราก็มานั่นสีฟ้าเหรอม่วงไม่ใช่ไอ้เหี้ยฟ้ากับน้ำตาลนี่ไงเหลืองฟ้าเขียวแล้วเราก็จะกดพินนี้ออกปึ๊บนี่นะฮะไม่ตัดทิ้งแล้วเราก็จะปั๊บมานี่เอาสายไฟออกไม่คว้านอีกแล้วถามว่าเสียของไหมก็ไม่เสียของแต่ถามว่าคว้านแล้วเจ้าของรถเห็นไหมก็มองไม่เห็นนะครับแล้วตั้งเสียดายอะไรอีกก็ตัดไปหมดแล้วนะครับท้ายข้างล่างก็ตัดกันชนก็ตัดแต่กูไม่อยากตัดแล้วอ่ะก็ตัดให้มันน้อยที่สุดนะครับแล้วเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรฮะเหลืองฟ้าเขียวอ่ะบอกตัวเองอีกรอบเหลืองปึ๊บฟ้าแล้วก็สีเขียวแล้วเราก็เอาตัวนี้เป็นตัวล็อกมันนะครับเอามาใส่กับนี่เรียบร้อยไม่ต้องตัดสายไฟออกเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปลดดึงตะเข็บข้างในออกที่มันเป็นข้างในจะมีพวกเนี้ยล็อกสายไฟไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปงัดตัวที่มันล็อกไว้แบบเนี้ยออกจากตัวกันชนนะเพื่อให้สายไฟมันมีที่เหลือออกมาเพื่อให้มันมาเสียบปลั๊กเซนเซอร์เนี่ยที่โป่งได้นะเพราะเซนเซอร์มันจะย้ายมาอยู่ข้างนอกตรงนี้มาเดี๋ยวเราไปลื้อข้างในกันก่อนปลดมาแล้วนะครับเราก็จะได้สายไฟที่แบบยาวเนี่ยพอแล้วเดี๋ยวเราก็มาเอาฐานเซนเซอร์ของเดิมเนี่ยไปติดที่ตัวโป่งใหม่นะครับเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ทีนี้งานตรงนี้เราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะประกอบตรงนี้กลับกันเซนเซอร์ขึ้นเมื่อกี้ตอนมามันไม่ใช่เมื่อกี้ตอนมามันมาท่านี้ใช่แต่ว่าถ้าเราใส่ท่านี้เนี่ยมันจะติดช่องลมครับเดี๋ยวเราใส่โป่งก่อนดีกว่าแล้วเรามาดูว่าเราพลิกท่าไหนดีขึ้นหรือลงทีนี้นี่มันจะมาอยู่โอ้โหดูรูซะก่อนโอ้สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่แต่ว่าท่านี้ท่านี้สายไฟตึงไม้เราดึงมาใช่ไหมแต่ตรงนี้จะมีช่องลมสีดำๆอีกเพราะฉะนั้นท่านี้ได้ผมอยากให้มองจากข้างนอกมามองท้ายรถมาเราไม่เห็นสายไฟท่านี้แหละโอเค
นี่งานโคตรดีอ่ะไม้เป๊ะมาก เนี่ยมันจะเห็นสายไฟถูกป่ะ ถ้าเราไม่เก็บดีๆเดี๋ยวเราหาทางลัดนะครับเดี๋ยวเราจะเอามันไปเก็บไว้อยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวเราไปติดไว้กับตัวของช่องลมตรงนี้เพื่อให้มองเข้ามาแล้วมันไม่เห็นสายไฟทุกดีเทลมันต้องที่สุดนี่คือโปรเจกต์ที่ผมโคตรภูมิใจประจำปี 2025 นะโปรเจกต์ยักษ์มาแต่เราต้องตัดกระโปรงหน้ากันต่อนะครับอันนี้คือฝากระโปรงหน้าคาร์บอนที่เราจะต้องตัดมันทิ้งนะเพราะว่าเราจะมีส่วนนี้ที่มันยื่นออกมาตรงเนี้ยก็จะไม่ติดกับล้อแล้วถูกปะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นฝากระโปรงหน้าของล้อเดิมขนาดความกว้างเดิมที่ไม่ใช่ไวบอดี้เพราะฉะนั้นเวลาถ้าโชคมันยุบขึ้นมาเนี่ยล้อมันอาจจะมาขูดกับบริเวณขอบฝากระโปรงตัวนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยต้องปาดมันออกอีกนะครับโคตรเสียดายเจาะฝาพีเพกทิ้งเส้นนอกอยู่ตรงนี้ข้างล่างนี้เดี๋ยวเราต้องถอดฝามาเจียนะเนี่ยรูเนี่ยคว้านรูเนี่ยน็อตมันเบอร์ 10มันลงไม่ได้ไงเราจะมาเทสฟิตเมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะปิดฝากระโปรงทุกอย่างเลยนี่แหละเราจะลองขับรถกันว่าเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดจังหวะที่กลับรถเนี่ยมันมีอะไรขูดกันหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีส่วนที่เหลาออกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยพวกบริเวณหลังโคมไฟหน้าตรงเนี้ยมันเยอะมากนะคือถ้า worst case ว่าเหลาแล้วมันไม่พอจริงๆผมคิดว่าผมตั้งใจผมจะสร้างขายึดไฟหน้าใหม่นะครับแต่อันนี้คือเราเอาของเดิมมา modify ก่อนเท่าที่จะเป็นไปได้เดี๋ยวเราจะมาเนี่ยประกอบแก้มประกอบทุกอย่างเดี๋ยวเลี้ยวดูครับว่ามันพ้นหรือเปล่าใช่น็อตเบอร์ 8 ใช่ไหมครับใส่ไปเลยก็ได้ครับพี่แพรเบอร์ 8 อยู่นี่เอาหัวมันดูดีๆนะเลี้ยวขวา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 อีกเนี่ยนี่โอ้โหเป๊ะต้องอีกนิดนึงทั้งหมดตรงนี้เอาอีกนิดนึงจริงๆมาตั้งกันชนสูงกว่านี้ได้นะพี่แพรนี่ยังไม่สุดใช่ป่ะอันนี้เรายังขยับขึ้นได้อีกแต่เดี๋ยวโอ้โหยังแต่เดี๋ยวเราช่วยมันหน่อยหักซ้ายซ้ายมาซ้ายมาอีกซ้ายมาสวยเป๊ะเวอร์ไม่ต้องเหลาแล้วโอเคอยู่ท่านี้นะค้างไว้ก่อนนะหักอีกโอเคเดี๋ยวเรามุมนี้ออกให้มันเท่ากันโอเคค้างไว้ก่อนค่ะพ้นกาวหรือซิลิโคนก่อนเถอะมางานเบอร์เนี้ยกาวหรือซิลิโคนถึงไม่ออกเลยเจ็บนิ้วใครใส่ซิลิโคนมาผมเชื่อว่าแน่นขนาดนี้คือซิลิโคนไหมซิลิโคนไหมเอ้ย
นั่นไงเห็นไหมกูบอกแล้ว โอ้โห สาบแช่งอ่ะ โอ้โห ใส่เป็นจุด ขัดออกยังไงทำสีครับทำสีฝาดีกว่าครับ เป็นรอยเลย ใช่เกลียดมากเลยซิลิโคนอ่ะ ต้องอีกเส้นหนึ่งเบิ้ลขึ้นมาหน่อย อีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวฝุ่นเข้า เดี๋ยวเราจะมาตัดวิงกันนะครับ อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปว่าเจาะวิงดีเทลเป็นยังไงบ้างก็ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับไม่งั้นคลิปนี้แม่งจะโคตรยาวนะครับนี่ก็จะเป็นวิงที่มากับชุด wide body นะครับก็จะเป็นตัว ATP1 นะครับเป็นวิง reverse swan neck wing นะครับวิธีการติดตั้งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับ swan neck wing ตัวก่อนหน้าที่เพื่อนๆเคยดูทั้งหมดนะครับมันสามารถอัปเกรดสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับมาเดี๋ยวเราก็จะทำการขุดรูพวกเนี้ยครับจมลึกเข้าไปแล้วก็เจาะรูนะครับแต่ว่าสุดท้ายคันนี้ต้องไปเก็บสีฝาท้ายอยู่ดีนะครับเพราะว่าฝาท้ายของเดิมสปอยเลอร์เป็นซิลิโคนมาแบบหมดเลยโคตรเศร้านะครับมาเดี๋ยวเราจะขุดกันไปขออนุญาตกันก่อนนะครับฝุ่นแม่งโคตรเยอะอะ นี่ครับตัดเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เชฟมาคือผมมันจะพยายามให้โครงที่เป็นเรียกว่าเหมือนเป็นกระดูกของฝากระโปรงนะครับกระดูกพวกเนี้ยโครงพลาสติกพวกเนี้ยผมจะไม่ตัดให้มันขาดจากกันมันจะเหลือบางๆตรงนี้อยู่เพื่อให้มันแบบคิดเองว่ามันน่าจะยังแข็งแรงกว่าเนาะเนี่ยนี่เป๊ะกดเข้าไปปุ๊บเราก็จะได้รูนะครับจากตรงนี้นะครับเป็นรู3รูที่จะไว้ยึดขานะครับแล้วเราก็จะมามาร์คให้2ข้างวัดให้รันด้ามันได้เท่ากัน2ข้างก่อนที่จะเจาะขึ้นไปนี่นะครับฝาถังเดิมเราเอามามาร์กก่อนนะครับมันจะเป็นการยึดด้วยการใช้ฝาถังเดิมซึ่งฝาถังเดิมเนี่ยมันมีขามาใช่ไหมครับแล้วขาเนี่ยมันจะประกบอยู่ท่านี้บนของเดิมนะครับแต่ว่าฝาถังใหม่เนี่ยมันเป็น wide body ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องการเอาฐานตัวนี้เนี่ยไปยึดกับฝาใหม่ที่เขาให้มานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเนี่ยผมจะเอามามาร์กก่อนแล้วว่าเราจะตัดเส้นนี้ผมอยากให้มันขนานกันคือที่ผมเห็นที่อโรรถโชว์ที่ออโต้ซาลอนนะครับเขาก็จะเป็นเราเปิดฝามาเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นพลาสติกชิ้นนี้แล้วเห็นกาว2หน้าแล้วก็เห็นฝาถังชิ้นใหม่แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ควรจะเห็นชิ้นนี้ติดกับฝาถังใหม่โดยเราเห็นว่ามันคือกาว2หน้าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะเป็นความโรคจิตที่ผมจะไปทำกับอู่สีนะครับผมจะบอกเขาว่าผมจะตัดอันเนี้ยให้มันพอดีเชฟตามฝาถังของเดิมถูกป่ะครับตามขามันเนี่ยพอตัดมาเสร็จปุ๊บเอาฝาถังใหม่มาแต่ผมจะโป๊นะครับโป๊กับฝาใหม่ให้มันเรียบขอบซึ่งให้มันกลายเป็นเปิดมาแล้วอ่ะมันดูไม่เห็นเป็นกาว2หน้าไม่เห็นว่ามันแบบถูกต่อกันขึ้นมาเราอยากให้มันเนียนแบบเปิดออกมาแล้วแบบเฮียมันคือ OEM มันคือเนียนมันคือเหมือนเดิมหมดผมอยากให้ทุกงานดีเทลของบนรถคันนี้คือแม่งต้องโรคจิตมากๆไม่งั้นผมไม่ปล่อยรถจริงนะนี่คือโปรเจกต์ที่ผมโคตรภูมิใจกับ Supra Wide Body นะเดี๋ยวเรามาตัดกันก่อนนะครับเพื่อจะได้ยึดกับฝาถังใหม่กันติดอยู่ต้องเอาขอบนี้ออก
อบนอกขอบนอกใกล้ได้แล้วเดี๋ยวเราวาดลายก่อนเนี่ยข้างบนนี้ยังติดนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาตรงนี้ออกแล้วก็เปิดมาผมอยากเหลาขอบนี้ให้มันชนกับของอันนี้น้อยที่สุดจะได้เปิดมาได้กว้างนะครับเดี๋ยวต้องเหลาเพิ่มอีกล่างลงตรงนี้เอาออกได้ทั้งแถบเลยตรงนี้ขอบนี้ต้องเอาออกอีกโค้งเนียนสวยขาเหมือนเดิมปึ๊บเดี๋ยวอีกนี่ไม่ติดแล้วนี่โอเคเปิดได้เดี๋ยวเราเอาของใหม่มาทาบโอ้เฉียดสุดๆเอาอีกนิดนึงดีกว่าอีกนิดนึงเอาตรงนี้ออกเพราะนี่มันจะเสมอขอบข้างในแหละโอเคแล้วก็มุมนี้เอาตรงนี้ออกนี่สบายนี่ได้เยอะกว่าเดิมอีกเมื่อกี้ติดตั้งแต่ตรงนี้เลยขึ้นมาเยอะกว่าเดิมว่างกว่าเมื่อกี้อีกหน่อยหนึ่งนิดเดียวนี่ไงดันขึ้นมาแล้วมันสุดต้องให้มันได้เท่านี้ตอนนี้สุดมันอยู่เท่านี้ปึ๊บเอาเท่านี้ดีกว่าอีกนิดเดียวเองนิดเดียวสุดแล้วสุดแล้วไม่ชนสุดแล้วเพราะเนื้อในชนอันนี้แล้วสุดโอเคมาทีนี้เราก็เอาฝาถังใหม่นะครับมาประกบกับชิ้นนี้แล้วก็เจาะรูยึดล้วงมือปึ๊บมันจะมีมาร์กอยู่นะครับนี่มาร์กตรงกันกับตัวโป่งแล้วทีนี้เปิดฝาถังปุ๊บใช้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าเราจะต้องเปิดประตูนะครับเวลาเติมน้ำมันเพราะว่าฝาถังมันใหญ่สิ่งที่จะทำก็คือเนี่ยเราเห็นขอบพวกนี้ซึ่งผมว่ามันยังไม่สวยเดี๋ยวผมจะหาทางแบบทำให้2ชิ้นเนี้ยมันติดกันผมว่ามันน่าจะดูสวยกว่านี้ที่มันดูเห็นเป็นแบบ2เลเยอร์อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเขาจะปั้นยังไงให้ได้บ้างนะครับสวยไหมลองสวมมันก่อนนะครับดิฟฟิวเซอร์อันนี้เดี๋ยวเราจะสวมคร่าวๆนะครับก่อนจะไปส่งไปที่อู่สีกันนะครับเดี๋ยวเอาเซนเซอร์ขึ้นมาเสียบก่อนครับอีกมาเอาสะพานตรงนี้มาใส่อีก2ข้างที่มันยืนยากๆพี่แพรใส่อีก2ข้างเนี่ยเอารถลงเนี่ยเสร็จแล้วครับโคตรสวยเลยใส่ดิฟฟิวเซอร์ขึ้นมาแล้วแบบรถแม่งดูแบบหนากว่าตัวปกติตัวปกติที่ไม่ใช่วายบอดี้คือก็หนาแล้วนะอันนี้คือหนากว่าอีกรถยิ่งดูใหญ่ยิ่งดูกว้างเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวเหลือใส่สะพานตรงนี้เป็นตัวเชื่อมปีกระหว่างปีกกระโปรงนะครับเนี่ยทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเทสแล้วไปลองขับกันแต่ผมคิดว่าพ้นหมดแล้วแหละ เสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือเราฟิตเมนต์เราเทสแล้วนะครับเมื่อวานได้ลองไปขับรถนะครับไปลองใช้บนถนนจริงแบบเชียมองจากข้างหลังรถแม่งโคตรอ้วนมันไม่เข้ายิมมาแล้วเล่นกล้ามแบบกูคันใหญ่เว้ยคือแม่งสวยมากนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปอู่สีกันนะครับจะสไลด์ไปอู่สีแต่
จังหวะที่อยู่อู่สีเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายดีเทลครับที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะไปดูนะครับอยากจะไปคุยว่าอยากจะให้งานมันจบออกมาเป็นแบบไหนนะครับเรื่องตรงนั้นเป็นเรื่องของผมกับอู่สีเดี๋ยวกลับมามีอะไรที่เราเปลี่ยนแปลงไปบ้างมีอะไรที่มันจะสวยขึ้นบ้างดีเทลเล็กๆน้อยๆที่เราอยากจะเก็บให้มันเนี้ยบเนี่ยเราจะเก็บตรงไหนเพิ่มกันบ้างนะครับในชุด Wide Body Supra Ado คันนี้แล้วกลับมาจากอู่สีเดี๋ยวพบกันครับ